ณใจกลางกรุงปักกิ่งที่พลุกพล่านคือที่ตั้งของพระราชวังต้องห้ามสถาปัตยกรรมอันเป็นอมตะที่เริ่มต้นก่อสร้างในปี 1420 ในรัชสมัยของจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิงและได้ดำรงสถานะเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจสูงสุดของจักรวรรดิจีนอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง 492 ปีที่นี่คือที่ประทับของจักรพรรดิจำนวน 24 พระองค์จนกระทั่งการสละราชบัลลังก์ของจักรพรรดิปูยีในปี 1912 แต่ว่าเบื้องหลังความยิ่งใหญ่อลังการและกำแพงสีแดงฉานอันเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจนั้นคือดินแดนที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานความขัดแย้งและความลับดำมืดแห่งราชสำนักในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวอันซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ซึ่งอาจเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลการบริโภคอาหารทะเลอาจมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของโลหะหนักเช่นปรอดสารหนูแคดเมียมและตะกั่วซึ่งส่งผลเสียต่อสมองได้เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย Quality Omega 3 Norway Daily คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรและตรวจสอบความบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับโอเมก้า 3 เพื่อการดูแลสมองอย่างมั่นใจและปราศจากสารปนเปื้อนสนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ quality.asia/abdul-mystery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. โศกนาฏกรรมหมู่พระสนมในรัชสมัยจักรพรรดิหยงเล่อในปี 1421 เพียงไม่นานหลังจากการเปิดใช้พระราชวังต้องห้ามได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งซึ่งกลายเป็นที่ถกเถียงอย่างกว้างขวางในวงการประวัติศาสตร์นั่นคือโศกนาฏกรรมสังหารหมู่สตรีในวังกว่า 2,800 คนในรัชสมัยของจักรพรรดิหยงเล่อหลักฐานชิ้นสำคัญมาจากพงศาวดารโชซอนของเกาหลีซึ่งเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับว่ามีความสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกโดยระบุว่าจักรพรรดิหยงเล่อทรงมีพระราชโองการให้ประหารชีวิตสตรีในวังกว่า 2,800 คนโดยเหตุการณ์นี้ปะทุขึ้นจากข่าวลืออื้อฉาวเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายของพระสนมคนหนึ่งซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์ลับกับขันทีโดยมีพยานผู้รอดชีวิตพระสนมชาวเกาหลีผู้บันทึกเหตุการณ์ไว้ในทางกลับกันนักประวัติศาสตร์กระแสหลักของจีนชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ปรากฏอยู่ในบันทึกของจีนเลยแม้แต่น้อยทั้งในหมิงสือลู่ซึ่งเป็นพงศาวดารทางการของราชวงศ์หมิงหรือแม้แต่ในหมิงสือที่รวบรวมขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิงแหล่งข้อมูลที่กล่าวอ้างนั้นมาจากคำให้การของนางพยาบาลชาวเกาหลีชื่อคิมฮึกซึ่งมีข้อกังขาด้านความน่าเชื่อถือเนื่องจากบันทึกของจีนระบุว่าเธอเดินทางมาถึงประเทศจีนในรัชสมัยส่วนเต๋อไม่ใช่สมัยหยงเล่อและการที่สถานทูตเปอร์เซียซึ่งพำนักอยู่ในปักกิ่งขณะนั้นไม่ได้บันทึกเหตุการณ์ใหญ่หลวงนี้ไว้ยิ่งทำให้นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าบันทึกของเกาหลีอาจขยายความเกินจริงอันเนื่องมาจากความขุ่นเคืองที่พระสนมชาวเกาหลีจำนวนมากต้องจบชีวิตลงวิธีการประหารที่ถูกกล่าวถึงคือหลิงฉือหรือการฆ่าด้วยแผลนับพันซึ่งเป็นการทรมานด้วยการเฉือนเนื้อออกจากร่างทีละชิ้นอย่างช้าๆจนสิ้นใจโศกนาฏกรรมนี้เป็นเพียงภาพสะท้อนส่วนหนึ่งของชะตากรรมอันโหดร้ายของสตรีในวังต้องห้ามจักรพรรดิบางพระองค์มีพระสนมมากถึง 9,000 คนซึ่งส่วนใหญ่ถูกพรากมาจากครอบครัวสามัญชนเมื่อก้าวเข้ามาแล้วพวกเธอจะถูกกักขังอยู่ในคุกทองคำแห่งนี้ไปตลอดชีวิตต้องเผชิญกับการแข่งแย่งชิงดีและการลอบสังหารด้วยยาพิษอยู่เสมอนอกจากนี้ธรรมเนียมการรัดเท้ายังเป็นอีกหนึ่งความทุกข์ทรมานที่ทำให้กระดูกเท้าผิดรูปไม่สามารถเดินเหินได้ตามปกติสะท้อนถึงการควบคุมและพันธนาการสตรีในยุคสมัยนั้นอย่างชัดเจน 2. ประเพณีชิ่นจั่งการติดตามจักรพรรดิสู่ปรโลกในประวัติศาสตร์จีนโบราณมีประเพณีอันน่าสลดใจที่เรียกว่าชิ่นจั่งคือการบังคับให้ผู้คนฆ่าตัวตายเพื่อติดตามรับใช้จักรพรรดิในโลกหลังความตายในสมัยราชวงศ์หมิงประเพณีนี้ถูกรื้อฟื้นขึ้นโดยจักรพรรดิหงอู่ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ซึ่งทรงกำหนดให้พระสนมที่ไม่มีพระโอรสธิดาต้องสละชีวิตเพื่อปรนนิบัติพระองค์ในปรโลกโดยบันทึกระบุว่ามีพระสนมราว100คนที่ถูกสังเวยให้กับจักรพรรดิ5พระองค์แรกของราชวงศ์หมิงรวมถึงในรัชสมัยของจักรพรรดิหยงเล่อที่มีพระสนม16คนถูกสั่งให้แขวนคอด้วยเชือกไหมสีขาวเพื่อติดตามพระองค์อย่างไรก็ตามประเพณีนี้มีรากฐานย้อนกลับไปไกลกว่านั้นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดปรากฏในสุสานของจินซี่ฮ่องเต้จักรพรรดิองค์แรกผู้รวบรวมแผ่นดินจีนตามบันทึกของซือมาเทียนนักประวัติศาสตร์คนสำคัญระบุว่าพระโอรสหูไห่ได้ออกคำสั่งให้ประหารและฝังพระสนมทุกคนที่ไม่มีบุตรไปพร้อมกับพระบิดาแม้จะไม่ทราบจำนวนแน่ชัดแต่การขุดค้นสุสานขนาดเล็กรอบๆสุสานใหญ่
ได้เผยให้เห็นโครงกระดูกของหญิงสาวจำนวนมากประเพณีชวินจังรุ่งเรืองถึงขีดสุดในสมัยราชวงศ์ซางการขุดค้นสุสานหลวงในยุคนั้นเผยให้เห็นโครงกระดูกนับร้อยซึ่งเชื่อว่าเป็นเหยื่อที่ถูกสังเวยเพื่อติดตามกษัตริย์สู่โลกหน้าประเพณีนี้ปรากฏให้เห็นในแทบทุกราชวงศ์และยังมีร่องรอยการปฏิบัติสืบมาจนถึงราชวงศ์ชิง 3. ระบบการแต่งตั้งรัชทายาทลับของจักรพรรดิหยงเจิ้งประวัติศาสตร์การสืบราชบัลลังก์ของจีนนั้นมักเต็มไปด้วยการนองเลือดหากจักรพรรดิไม่ทรงกำหนดผู้สืบทอดที่ชัดเจนจะนำไปสู่การแบ่งพรรคแบ่งพวกในหมู่องค์ชายจนบานปลายเป็นสงครามกลางเมืองสร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้กับแผ่นดินกรณีศึกษาที่สำคัญคือรัชสมัยของจักรพรรดิคังซีผู้ทรงครองราชย์ยาวนานถึง60ปีแต่กลับลังเลในการแต่งตั้งรัชทายาทแม้จะทรงแต่งตั้งองค์ชาย2แต่ก็ทรงปลดถึง2ครั้งนำไปสู่เหตุการณ์ศึก9ราชกุมารการต่อสู้อันดุเดือดเพื่อแย่งชิงบัลลังก์ท้ายที่สุดองค์ชาย4หรือจักรพรรดิหยงเจิ้งได้ขึ้นครองราชย์ท่ามกลางข้อคอรหาว่าทรงปลอมแปลงพินัยกรรมเพื่อยุติวงจรแห่งความขัดแย้งนี้จักรพรรดิหยงเจิ้งจึงทรงริเริ่มระบบการแต่งตั้งรัชทายาทแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนพระองค์จะทรงเขียนชื่อรัชทายาทที่ทรงเลือกไว้ในพระราชโองการ2ฉบับหนึ่งถูกเก็บไว้ในกล่องลับซึ่งซ่อนอยู่หลังป้ายจารึกเจิ้งต้ากวงหมิงส่วนอีกฉบับหนึ่งจะทรงเก็บไว้กับพระองค์และเมื่อจักรพรรดิสวรรคตจะมีการนำพระราชโองการทั้งสองมาเปรียบเทียบกันเพื่อประกาศชื่อผู้สืบทอดอย่างเป็นทางการระบบอันชาญฉลาดนี้ได้ช่วยป้องกันการปลอมแปลงและสร้างสถิรภาพให้แก่ราชวงศ์ชิงสืบต่อมาจนสิ้นสุดราชวงศ์ 4. อำนาจของขันทีในราชสำนักธรรมเนียมในการใช้ขันทีในราชสำนักจีนมีประวัติยาวนานกว่า 2,000 ปีนับตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นพวกเขามีบทบาทตั้งแต่การดูแลฝ่ายในไปจนถึงการบริหารการคลังและมักเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเกมการเมืองแข่งขันอำนาจกับเหล่าขุนนางและผู้นำทหารแม้บันทึกประวัติศาสตร์มักจะตีตราขันทีในแง่ลบแต่นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ชี้ว่าเรื่องเล่าเหล่านี้อาจถูกแต่งแต้มด้วยอคติของฝ่ายตรงข้ามในสมัยราชวงศ์หมิงพระราชวังต้องห้ามมีขันทีประจำการอยู่มากถึง 20,000 คนควบคุมกิจการแทบทุกส่วนของราชสำนักการตอนตั้งแต่วัยเยาว์ทำให้พวกเขามีเสียงแหลมสูงและท่าทางอ่อนโยนซึ่งทำให้ราชสำนักไว้วางใจในฐานะผู้รับใช้ที่ปลอดภัยจนกระทั่งปี 1924 เมื่อราชวงศ์ชิงล่มสลายขันที 1,500 คนสุดท้ายได้ถูกขับออกจากพระราชวังต้องห้ามแต่ในบรรดาขันทีทั้งหมดไม่มีผู้ใดมีอำนาจเทียบเท่าเว่ยจงเซียนขันทีผู้ทรงอิทธิพลในปลายราชวงศ์หมิงเขาสร้างเครือข่ายที่เรียกว่าพรรคขันทีขึ้นมาควบคุมระบบราชการและใช้อำนาจของจักรพรรดิในการกำจัดศัตรูทางการเมืองโดยเฉพาะกลุ่มตงหลินซึ่งเป็นกลุ่มปัญญาชนที่วิพากษ์วิจารณ์การทุจริตในราชสำนักเว่ยได้สั่งจับกุมทรมานและประหารขุนนางกลุ่มตงหลินไปนับร้อยคนความหลงในอำนาจของเขายังปรากฏผ่านการสั่งให้สร้างศาลเจ้าเพื่อบูชาตนเองทั่วทั้งแผ่นดิน 5. การเคลื่อนย้ายศิลาจารึกยักษ์โดยทางน้ำแข็งเมื่อกว่า600ปีก่อนในฤดูหนาวอันเย็นเยือกของปักกิ่งวิศวกรจีนโบราณได้ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริงขึ้นมานั่นคือการเคลื่อนย้ายศิลาจารึกยักษ์ที่มีน้ำหนักกว่า300ตันจากเหมืองที่อยู่ห่างออกไปกว่า70กิโลเมตรเพื่อนำมาใช้ในการก่อสร้างพระราชวังต้องห้ามโดยปราศจากเครื่องจักรกลสมัยใหม่กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จนี้คือทางน้ำแข็งโดยคนงานจะเทน้ำลงบนพื้นดินในฤดูหนาวเพื่อสร้างเส้นทางน้ำแข็งเทียมจากนั้นจึงใช้แคร่ไม้ขนาดใหญ่ลากก้อนหินไปบนเส้นทางนั้นซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าการใช้ล้อหรือท่อนซุงอย่างมหาศาลเอกสารโบราณอายุ500ปีที่แปลโดยเจียงลี่วิศวกรจากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปักกิ่งเผยว่าในฤดูหนาวในปี 1557 ศิลาขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งซึ่งหนักถึง135ตันถูกลากมายังพระราชวังต้องห้ามโดยใช้เวลา28วันคนงานจะขุดบ่อน้ำทุกๆ500เมตรเพื่อตักน้ำมาราดบนทางน้ำแข็งให้ลื่นอยู่เสมอนักวิจัยสมัยใหม่ได้คำนวณว่าการลากหินหนัก123ตันบนทางน้ำแข็งนี้ใช้แรงงานคนเพียงไม่เกิน50คนเท่านั้นในขณะที่การลากบนพื้นดินแห้งอาจต้องใช้แรงงานมากถึง 1,500 คน6. ตำนานบ่อน้ำของพระสนมเจินเฟยณมุมหนึ่งของพระราชวังต้องห้ามมีบ่อน้ำเล็กๆแห่งหนึ่งที่เก็บงำโศกนาฏกรรมอันเลื่องลือไว้นั่นคือบ่อน้ำของพระสนมเจินเฟยสถานที่จบชีวิตของพระสนมเจินเฟยหรือมเหสีไข่มุกพระสนมองค์โปรดของจักรพรรดิกวงชี่แห่งราชวงศ์ชิง
การตายของเธอในปี 1900 ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้พระสนมเจินเฟยเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิแต่ความคิดที่ก้าวหน้าของเธอกลับสร้างความเกลียดชังให้แก่จักรพรรดินีซูสีไทเฮาผู้กุมอำนาจที่แท้จริงในราชสำนักเมื่อกองทัพพันธมิตร 8 ชาติบุกเข้ายึดกรุงปักกิ่งในปี 1900 ซูสีไทเฮาได้มีคำสั่งให้โยนพระสนมเจินเฟยลงไปในบ่อน้ำแห่งนี้บางก็ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เธอตกไปอยู่ในมือของกองทัพต่างชาติแต่เรื่องราวนี้ยังคงมีข้อกังขาบางบันทึกเสนอว่าเธออาจพลัดตกลงไปขณะพยายามหลบหนีหรืออาจเลือกที่จะจบชีวิตตนเองเพื่อรักษาเกียรติยศอย่างไรก็ตามขนาดของปากบ่อที่แคบมากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่คนจะตกลงไปโดยอุบัติเหตุทำให้ทฤษฎีการฆ่าตัวตายหรืออุบัติเหตุนั้นดูไม่น่าเชื่อถือไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรบ่อน้ำแห่งนี้ได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความสูญเสียและเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงยุคสมัยอันวุ่นวายที่ราชวงศ์ชิงกำลังก้าวเข้าสู่การล่มสลายทิ้งไว้เพียงคำถามที่อาจไม่มีวันได้รับคำตอบถึงชะตากรรมที่แท้จริงของมเหสีไข่มุกผู้นี้